เอ้าอย่างนี้ดีกว่า เฮ้ยมันพันอะไรวะ อ้าว แต่อยู่นะเนี่ยตัวยังอยู่ อยู่ใช่ไหมก่อให้ก่อน เฮ้ยติดอะไรอะปลาอยู่ด้วยเนี่ย ใจเย็นเย็น เฮ้ยติดอะไรอะ ค่อยๆยก ไปแล้วมึงเนี่ย อ๋อ โอ้โหติดอะไรอะ อยู่ปะอยู่ หลุด ฮะ หลุด โอ้ โอ้โหไซส์น่าจะดีด้วยนะเฮ้ยเบ็ดเหยียดด้วย โอ้โห